ลมเฉื่อยเอื่อยพาดเย็นเย็นจะไปเดินเล่นก็เมื่อยแข้งเมื่อยขาจะหลับจะนอนก็ยังไม่ถึงเวลาตามธรรมเนียมจะกินข้าวกินปลาต้องกงสุราให้ท้องใสรู้ตัวคุณกินเหล้าเป็นประจำเหรอครับไม่หรอกในปีหนึ่งผมจะเลือกดื่มอยู่2วันนะครับคือวันที่มีแสงแดดและวันที่ไม่มีแสงแดดนอกนั้นผมไม่กินเด็ดขาดอ๋อก็หมายความว่าวันที่มีแสงแดดคุณก็กินใช่วันที่ไม่มีแสงแดดคุณก็กินใช่นอกนั้นเว้นครับแล้วปีนี้เนี่ยนะคุณมีวันเว้นสักกี่วันไม่เว้นเลยล่อมันทั้งปีว่างั้นเถอะใช่มันก็เก๋ไปอีกแบบนึงงั้นดินี่แหละนิสัยคนไทยว่ากันไม่ได้หรอกนะแม่ทูลหัวขอเตือนขี้เมาว่าอย่าไปเห็นแก่ตัวเมาสุราแล้วตาพร่าตามัวเมียเขาเมียตัวดูให้แน่แก่ใจคุณกินเหล้านี่เพื่อประโยชน์อะไรครับประโยชน์ก็เพื่อให้เมาสิครับ ไม่น่าถามไม่อยากจะเมาแล้วจะกินเข้าไปทำไมกินโอเลี้ยงไม่ดีกว่าเหรอ แต่บางวันผมก็เห็นคุณกินเหล้าขาวบางวันก็กินเบียร์นี่คุณจะชอบแบบไหนของคุณแน่นั่นมันแล้วแต่เงินนะครับอ๋อแล้วถ้าเงินไม่มีล่ะจะเมาได้ไงไม่ต้องห่วงผมแอบต้มเหล้าเถื่อนไว้สำรองเป็นไหไหยามจนทนกินเหล้าขาวขอให้เมาเหล้าอะไรก็ได้ยามรวยเข้าคลับเข้าบาร์ไปนั่งคลำขาดื่มเบียร์เพลินใจมีโอกาสดื่มเบียร์ครั้งใดอย่าลืมเบียร์ไทยเบียร์ใหม่คอแมวเบียร์คอแมวจิบแรกว่าเหม็นแล้วเชียวนะจิบที่สองนี่กลับเหม็นยิ่งกว่าเบียร์คอแมวสกัดจากขี้ไก่แห้งที่เลือกสรรแล้วผ่านกรรมวิธีกลั่นกรองจากกระชอนและกะลาเจาะรูลงสู่ปี๊บและไหกระเทียมดองไหลนองเข้าไหกระเทียมโทนวนเข้าสู่โอ่งมังกรซึมซอกซอนผสมกับน้ำขี่สีกอีกตามลำดับจึงกลายมาเป็นเบียร์รสเหม็นรสเลวบัดซบจริงๆเบียร์คอแมวเหม็นคืนขมแค้นใจจริงๆเบียร์ใหม่ไทยคิดไทยทำเมาเช้ายันค่ำช่างดื่มดำรสแจ๋วราคาไม่แพงกินแล้วมักมีคนปากแก้วเพราะเบียร์คอแมวมันลึกซึ้งถึง